ดีครับสวัสดีครับพวกเราสลิปรันเวย์นะครับก็แนะนำตัวทีละคนนะครับครับสวัสดีครับผมเกมนะครับเล่นกีตาร์ครับผมครับผมก้าวนะครับผมเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องครับสวัสดีครับปอนครับเล่นกลองครับผมสวัสดีครับเป๊ปครับเล่นเบสครับผมครับก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากพวกเรานะครับสลิปรันเวย์ก็ชื่อเพลงทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนื้อหาเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เราอยากที่จะเป็นกำลังใจมากกว่าคือสำหรับคนที่กำลังต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันอาจจะทำให้เขาเสียใจหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากส่งกำลังใจผ่านเพลงนี้นะครับก็ให้เขารู้สึกว่าเราต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีต่อไปให้ได้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆให้ได้ก็เพลงนี้พูดถึงประมาณนี้ครับใช่ก็พื้นฐานเราแต่ละคนก็เล่นเพลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ว่าเราก็อยากที่จะให้เข้าถึงคนฟังได้แล้วก็เลยมีอะไรปรับให้มันดูเป็นป๊อปล็อกก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นป๊อปล็อกนะครับแล้วก็แล้วก็พยายามใส่กลิ่นอะไรบางอย่างที่เป็นดีไซน์ให้มันดูพิเศษขึ้นไปนะครับใช่ก็ลองฟังกันดูครับก็ตอนแรกก็เป็นไอเดียมาก่อนนะครับแล้วก็มีไอเดียที่แต่ละคนเหมือนสะสมกันไว้อะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันมาแชร์กันก็ได้ออกมาเป็นคอนเซปต์ก่อนว่าเราจะพูดเรื่องอะไรเราจะคุยกันแล้วเราจะร้องเพลงนี้ออกไปเล่นเพลงนี้ออกไปเพื่อจะสื่อความหมายอะไรอะไรเงี้ยครับก็เหมือนมีธีมก่อนนะฮะพอมีธีมเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเอาอย่างอื่นมาประกอบทำนองดนตรีเนื้อร้องต่างๆเงี้ยครับก็ช่วยกันอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็จะมีบทบาทในด้านของเครื่องดนตรีตัวเองแล้วก็มีไอเดียอะไรก็ช่วยคุยกันนะครับก็จะมีพี่โปรดิวก็คือพี่กี้นะครับก็เขาก็จะคอยตบๆให้อะไรเงี้ยครับก็มีผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะครับผมส่วนหนึ่งครับมิวสิกวิดีโอของเรานะครับก็จะถ่ายเป็นแบบน้ำครับเกี่ยวกับเต็มเป็นน้ำครับซึ่งแบบว่ามันเหมือนการที่เราเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็ต้องแบบชะล้างด้วยน้ำนะครับมันก็จะดูสะอาดขึ้นอะไรอย่างนี้ฮะก็คืออย่างนี้ครับน้ำเนี่ยเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่เราเอามาใช้ในมิวสิกวิดีโอนะครับก็จะได้เห็นก็จะเห็นน้ำในหลายมุมมองนะครับก็ถ้าฟังแรกๆก็อาจจะดูว่ามันเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่มันมีน้ำมาแบบเหมือนพรากบางสิ่งบางอย่างไปจากเราแต่ว่าคิดในแง่นะครับน้ำหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เรามาแทนเนี่ยมันก็อาจจะมองในแง่ดีได้เหมือนกันว่าบางทีมันเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปแต่ว่ามันก็เหมือนว่าเราได้เริ่มใหม่แล้วก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้มองดูบางสิ่งที่แบบเรายังมีเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็มันอาจจะเป็นความสดชื่นก็ได้หลังจากที่สิ่งที่มันไม่ดีมันถูกพากไปนะครับก็มันเราลองมองดูให้ดีมันอาจจะมีสิ่งดีๆที่มันยังมีอยู่กับเราก็ได้นะครับก็อยากจะสื่อความหมายประมาณนี้ก็เลยใช้น้ำมาเป็นตัวแทนนะครับครับฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับ Sleep Runway Band นะครับสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Instagram นะครับ Facebook แล้วก็ Channel YouTube นะครับชื่อว่า Sleep Runway Band นะครับลองค้นหากันดูได้นะครับผมแล้วก็ฝากช่องทางดาวน์โหลดด้วยครับครับผมสำหรับการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถกดดอกจัน1238689ครับผมแล้วกดโชว์ออกครับเพลงทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับ Sleep Runway ครับฝากด้วยครับผมทิ้งท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรมากอยากที่จะฝากพวกเราก็เป็นวงที่ใหม่นะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเราก็อยากฝากเนื้อฝากตัวนะครับเราก็ยังใหม่แต่ว่าเราตั้งใจแล้วเราก็รักในการเล่นดนตรีจริงๆนะครับแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยครับสุดท้ายนี้ก็ชื่อเพลงทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับลองฟังกันดูครับชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันได้ครับขอบคุณครับเธอซักผ้ามาชอบซักผ้าที่สุดผ้าปูที่นอนก็ต้องเป็นกลิ่นหนึ่งเสื้อใส่เที่ยวเล่นก็ต้องกลิ่นหนึ่งเสื้อทำงานก็ต้องกลิ่นหนึ่งประสาทแล้วนั่น มันก็ไม่เราก็เป็นผู้ชายนะฮะใช่ใช่ใช่พี่ก็เป็นผู้ชายแมนๆด้วยเตะบอลเทสรถแทงสนุกตลอดเลย